อมภวัตปลื้มกระแสแค่เพื่อนครับเพื่อนนะฮะแฟนคลับตอบรับดีมากแบบเกินคาดฟินไม่ไหวนะฮะสำหรับซีรีส์วายเรื่องล่าสุดจากบ้าน GMMTV นะครับกับแค่เพื่อนครับเพื่อนกับเคมีที่ลงตัวอย่างมากนะครับของณนนท์กรพัฒและโอมภวัตที่รับแสดงบทนำนะครับซึ่งหนึ่งหนุ่มอย่างโอมภวัตก็ได้ออกมาเปิดใจให้สัมภาษณ์กับกระแสแฟนคลับที่กรี๊ดไม่ไหวกระแสแฟนคลับตอบรับอย่างดีมากเลยนะฮะสำหรับซีรีส์เอาใจสาววายอีกเรื่องนึงนะฮะจากบ้าน GMMTV อย่างแค่เพื่อนครับเพื่อนนะฮะที่ดึง2นักแสดงหนุ่มมากความสามารถอย่างณนนท์กรพัฒเกิดพันนะฮะและโอมภวัตจิตสว่างดีโคจรมาเจอกันครั้งแรกและด้วยบทบาทอะเรื่องราวที่ถูกวางไว้เคมีก็เข้ากันดีๆนะฮะจนทำให้แฟนๆจิ้นฟินไม่ไหวและถูกพูดถึงทุกครั้งที่ออกอากาศนะครับและล่าสุดหนุ่มโอมภวัตได้ออกมาเปิดใจกับกระแสความนิยมของซีรีเรื่องดังกล่าวจนเจ้าตัวถึงกับตกใจเลยทีเดียวโดยโอมภวัตนะฮะก็ได้เปิดใจกับทีมข่าวนะครับว่าได้เห็นกระแสตอบรับแล้วรู้สึกขอบคุณมากนะครับและดีใจมากๆที่แฟนๆชื่นชอบการแสดงของทั้งคู่และอินกันจนเอามาพูดถึงในโลกออนไลน์อย่าง Twitter ด้วยเส้นเรื่องการตีความเรื่องนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบทบาทที่พัฒนาสกิลการแสดงของตนเองจริงแล้วทั้งตนเองและทีมงานนะครับตั้งใจอยากให้ผลงานออกมาให้ดีที่สุดไม่ได้คาดหวังอะไรขนาดนี้แต่กระแสที่ได้รับมาคือเกินคาดอย่างมากนะครับเพราะนอกจากแฟนๆที่ขอบคุณแล้วนะครับก็คงเป็นณนนท์นักแสดงคู่ที่ร่วมถ่ายทอดอารมณ์อย่างเต็มที่หนุ่มโอมภวัตนะฮะยังเล่าต่ออีกว่าต่อจากนี้นะครับแค่เพื่อนครับเพื่อนก็จะมีความเข้มข้นแน่นอนนะฮะเมื่อทั้งคู่เริ่มเปิดใจและเข้าใกล้กันมากขึ้นนะครับกับวลีเด็ดที่ว่าใครคิดก่อนแพ้นั้นนะฮะก็ยังเป็นอีกจุดนึงที่ทำให้เรื่องราวของเพื่อนทั้งสองคนที่คิดมากกว่าเพื่อนนั้นจะเป็นอย่างไรก็อยากให้ติดตามกันต่อไปนะครับก็บอกได้คำเดียวนะครับ EP 5บนดาดฟ้าว่าเด็ดแล้วนะฮะเจอ EP 6เข้าไปดูสาหร่ายที่ปลายนิ้วก็ทำเอาแฟนๆตั้งรับกันแทบไม่ทันนะครับก็ต้องติดตามกันต่อนะครับว่า EP 7ในวันศุกร์จะมีอะไรให้ตกใจกันอีกหรือเปล่านะครับขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากคมชัดลึกนะฮะและขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับติดตามห้องข่าวพีนิวส์ได้ทาง Facebook Twitter และ IG หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอได้เลยนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่รับชมห้องข่าวพีนิวส์ทางมือถืออย่าลืมกด Subscribe ตรงนี้ด้วยนะคะ